Quick Tutorial สำหรับวิธีการ Import ไฟล์ V100 Studio Model ไปที่ VR Chat เริ่มต้นโดยการสร้างโมเดลขึ้นมาก่อนเมื่อสร้างโมเดลเสร็จคุณก็ต้องเซฟไฟล์ไว้แต่ว่าผมเซฟไปแล้วแหละจากนั้นคุณก็ไปที่ Exporter ไปที่ Export แล้วก็ Export อีกทีนึงคุณจะกรอกรายละเอียดตรงนี้ก็ได้แล้วแต่จากนั้นคุณก็กดโอเคเลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการจะ Export จากนั้นก็กดเซฟเช็คให้แน่ใจด้วยว่า Body Texture จะไม่โผล่ออกมาจากเสื้อนะคุณจะต้องไปแก้มันโดยเข้าไปที่ Body Editor ไปที่ Texture แล้วก็ลบบางส่วนออกแต่ว่าผมก็ทำไว้แล้วแหละจากนั้นไปที่ Blender กันเมื่อเข้า Blender คุณต้องมี2 Add-on ก่อนที่จะ Import ไฟล์ V100 Studio อันดับแรกก็คือ VRM Importer 2 ก็คือ Cat Link อยู่ใน Description นั่นแหละอันดับแรกคุณก็ไปที่ไฟล์ Import ไปที่ VRM จากนั้นคุณก็ Import ไฟล์ที่ Export เอาไว้จากนั้นไป Import VRM เมื่อคุณ Import เสร็จคุณก็ต้องซ่อมโมเดลก่อนโดยไปที่ Cat ตรงนี้แล้วคุณก็ต้องกดซ่อมโมเดลฟิกโมเดลเมื่อคุณฟิกเสร็จคุณก็จะเห็นว่า texture นี้มันจะมาตรงกับสีที่คุณทำไว้ใน V100 Studio แต่ไม่เป็นไรคุณสามารถแก้ไขมันได้ทีหลังจากนั้นคุณก็ต้องสร้าง texture ขึ้นมา2 texture โดยไปที่ optimization จากนั้นเลือกตรงแท็บ Atlas แล้วก็เข้า generate material list texture แรกที่เราจะทำเราจะต้อง unmark 3 texture ออกก่อนก็คือ flake bow fake eyelash fake eyeline ก็มีเท่านี้โอเคจากนั้นคุณก็ไปที่ save last to save มันไว้นี่แหละและจากนั้นอันที่2 เราก็ต้องมา mark flake bow fake eyelash fake eyeline แล้วก็ save last to เหมือนกันโดยโฟลเดอร์เดิมนี่แหละ create alert โอเคส่วน texture นั้นคุณสามารถเข้าไปแก้ได้ใน Photoshop เมื่อคุณทำเสร็จ Export โมเดลก่อน Export เป็นไฟล์ fbx แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการที่จะ Import มันลงไปแต่ว่า Unmark Break Animation Add Ribbon Apply Modify แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการจะ Export แล้วก็ Export มันซะเดี๋ยวตั้งชื่อก่อน เมื่อ Export เสร็จเราก็ไปที่ Unity กันโอเคมาที่ Unity แต่ก่อนที่จะ Import โมเดลเข้าไปที่ Unity คุณจะต้องมี Add-on ของมันก่อนก็คือ UniVRM ดาวน์โหลดมันมาแล้วก็เอามาใส่ใน Unity ลิงก์ก็อยู่ใน Description เหมือนกันโอเคจากนั้นก็เมื่อดาวน์โหลดมาเสร็จคุณก็ต้อง Import มันลงไปรอนิดนึงนานและก็ไม่ลืมที่จะ Import via Chat SDK ด้วยห้ามลืมต้องรออย่างนี้งานแค่ไหนโอเคเมื่อเสร็จแล้วก็มา Import โมเดลกันจับลากลงไปเลยเมื่อ Import โมเดลเสร็จคุณก็ต้องมาตั้งค่าอีกนึงAnimative เป็น Humanoid เว็บผ่านก่อนโอเคแล้วจากนั้นตรง Material ตรง Location ให้มาเลือก Use External Material Legacy Mode แล้วก็ Apply โอเคแล้วจากนั้นไปที่โฟลเดอร์ Material ที่ทำขึ้นมาแล้วจากนั้นก็ Import Texture ลงไปโอเคต้องไม่ลืมตั้งค่า Texture Matte Size ไปที่8192และจากนั้นคุณต้องมาเปลี่ยนชาร์เตอร์ของ Material เป็น M-Tool โดยการไปที่ชาร์เตอร์ไปที่ VRM แล้วก็เลือก M-Tool อีกอันก็ทำด้วยและจากนั้นไปตรง Rendering ตรง Rendering Type เปลี่ยนเป็น Cut Off หมายถึง Cut Out Full Mode เป็น Off อันนี้ก็ต้องทำด้วยและจากนั้นใส่ Texture เข้าไปอันแรกจะเป็น texture ปลายเบา texture ที่2จะเป็น
body และจากนั้นคุณจะต้องมาเปลี่ยนสีมันสีของ texture body จะเป็นสีขาว chart color จะเป็นสีขาวเหมือนกันแต่ texture ที่เป็น eyebrow มันจะเป็นสีดำ chart color ก็จะเป็นสีดำเหมือนกันโอเคแล้วจากนั้นคุณก็ import มันใส่เข้าไปลอง import ตัวเข้าไปดูโอเคคุณก็จะเห็นว่าโมเดลสีมันก็จะเหมือนกับในโปรเจกต์ที่ใน V100 เป๊ะๆจากนั้นคุณก็ใส่ component ของ VRChat เลือก VRC Avatar Descriptor Auto Detect ตรง Lip Sync ให้คุณมาเลือก Resonance Bring Shape และจากนั้นคุณก็ต้องมาลาก Body เอาไปใส่ที่ Fake Mesh และคุณก็ต้องใส่ Lip Sync ทีละส่วนเข้าไปก็ใส่ตามนี้แหละและจากนั้นคุณก็ต้องมาตั้งค่าตรงส่วนนี้ด้วยเพราะว่าถ้าไม่ตั้งค่าตรงนี้เดี๋ยวถ้าอัพโหลดเข้าไปแล้วมันจะถ้ายืนมันจะแปลกประหลาดไปก็ต้องมาแก้ไขตรงนี้ด้วยแก้ไขแค่ส่วนขานี่แหละจากนั้นคุณก็กด apply แล้วกด done ต้องไม่ลืมที่จะมาตั้งค่าตรงไอ้ลูกกลมๆนี้ด้วยมันคือตาจากนั้นก็มาเลือกตรงนี้ VRChat SDK แล้วก็มาเลือก Show Control Panel เปลี่ยนสิ่งยินเข้าไปที่ Builder แล้วก็มาคลิกตรงนี้ Build Improvement จากนั้นคุณต้องใส่ชื่อ Avatar แล้วก็ใส่รายละเอียดอะไรเข้าไปใส่ยังไงก็ได้แล้วแต่แล้วก็ต้องมาขยับกล้องต้องมาติ๊กตรงนี้แล้วก็อัปโหลดใช้เวลาสักพักหนึ่งกว่าจะอัปโหลดเสร็จและจากนั้นไปที่ VRChat กันหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้แหละประมาณนี้นะก็มีแค่นี้นะทูทอเรียลSee you next time สำหรับคลิปต่อไป